เบอร์กนะคะเป็นหนึ่งเมนูที่ทำกินบ่อยทานได้หลายอย่างก็คือจะทานเป็นซอสอย่างนี้ก็ได้หรือว่าหลายคนก็ทานกับแกงกะหรี่ญี่ปุ่นถ้าสมมติว่าเราสามารถทำตัวแฮมเบอร์กได้เนี่ยสามารถนำไปกินกับอะไรได้อีกหลายอย่างมากเลยค่ะเกล็ดขนมปังเนี่ยแช่ครีมเอาไว้นิดนึงเป็นการปรุงรสด้วยแล้วก็เป็นการทำให้ texture มันชุ่มๆด้วยค่ะหัวหอม1หัวเนี่ยค่ะครึ่งหนึ่งเอามาผัดนะคะเป็นกระบวนการ caramelize ก็คือผัดหัวหอมในน้ำมันนิดนึงค่ะใส่น้ำตาลปลายช้อนเพื่อเร่งกระบวนการใส่น้ำซุปเนื้อลงไปนิดนึงไฟไม่ต้องแรงนะคะเราต้องการให้หัวหอมสลดเฉยๆไม่ได้ต้องการให้เปลี่ยนสีปรุงรสด้วยซอสเปรี้ยวนิดนึงค่ะจะผสมเนื้อวัวเนื้อหมูถ้าเป็นเนื้อวัวอย่างเดียวเนี่ยมันจะทำให้เนื้อด้านจนเกินไปเนื้อหมูเนี่ยมันจะทำให้เนื้อนุ่มขึ้นมาหัวหอมสดหัวหอมปรุงปั้นเป็นก้อนนะคะเสร็จแล้วก็แล้วแต่ถ้าชอบชีสก็ยัดไส้ชีสซอสเนี่ยอันเนี้ยจะทำง่ายๆเลยก็คือเป็นส่วนผสม4อย่างซอสมะเขือเทศซอสเปรี้ยวมัสตาร์ดแล้วก็น้ำตาลทรายแดงค่ะคอนชีสยืดๆมาทานเคียงกับแฮมเบอร์กเนยข้าวโพดเกลือปาปริก้าแล้วก็มอสซาเรลล่าชีสจี่เนื้อเบอร์เกอร์อันนี้กับกระทะเลยค่ะข้อควรระวังก็คือเมื่อเป็นเนื้อหมูผสมด้วยแล้วมันจะต้องทำให้สุกเท่านั้นสุกสักครึ่งหนึ่งให้เทน้ำซุปเนื้อหรือน้ำเปล่าก็ได้เพื่อให้เนื้อมันสุกเต็มที่ทั่วถึงกันนะคะแล้วก็เห็ดลงไปผัดค่ะ
เทซอสที่เราเตรียมไว้ลงไปถ้ารสชาติจัดจ้านเกินไปสามารถเทน้ำเปล่าหรือว่าน้ำซุปเนื้อก็ได้ก็จะเป็นซอสแสนอร่อยดีมันดีอ่ะคำเตือนของเมนูนี้ก็คืออย่าทำก้อนเดียว